นี้นะคะช่วงวันที่ 16 ถึง 17 กุมภาพันธ์คุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนหรือว่ามีแผนว่าจะเดินทางไปท่องเที่ยวตรวจดูสภาพอากาศกันหน่อยนะคะเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาออกมาระบุนะคะว่าสุดสัปดาห์นี้อาจจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่เลยแล้วหลังจากนั้นค่ะอุณหภูมิจะลดลงได้ประมาณ 1-2 องศาเซลเซียสนะคะติดตามไปพร้อมๆกันค่ะเรื่องของสภาพอากาศนะคะโดยที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์นะคะว่าบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้านะคะส่วนประเทศไทยตอนบนอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันภาคใต้เนี่ยฝนน้อยลงแต่ช่วงวันที่ 16 ถึง 17 กุมภาพันธ์เสาร์อาทิตย์นี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมคะประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้นค่ะอุณหภูมิจะลดลงไปประมาณ 1-2 องศาเซลเซียสในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนลงก็ทำให้ภาคใต้เนี่ยฝนน้อยในระยะนี้ในช่วงวันที่ 16 ถึง 17 กุมภาพันธ์ประเทศไทยตอนบนจะมีคลื่นกระแสลมตะวันตกพัดปกคลุมค่ะทำให้ฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ดังนั้นก็อยากจะฝากเตือนให้เตรียมรับมือกันนะคะแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางหรือว่าใช้ยวดยานพาหนะด้วยส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 34-37 องศาเซลเซียสนะคะส่วนช่วงวันที่ 18 ถึง 20 กุมภาพันธ์ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกส่วนภาคใต้ฝนจะเพิ่มขึ้นอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ